วันนี้มินจะมาเล่าให้ฟังถึง12ชั่วโมงหลอนในดูไบค่ะมาดูไบหลายครั้งแต่ว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรขนาดนี้เลยนะคะถึงขนาดที่ว่าเมื่อคืนจะไม่มีที่นอนแล้วอะจริงๆแล้วการมาดูไบครั้งนี้ก็ค่อนข้างปรับปรับประมาณนึงอะเนาะเนื่องจากว่าประเทศปลายทางที่มินจะไปอะเขาก็มีจราจรอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ต้องแคนเซิลการเดินทางอะไรทั้งหมดซึ่งทุกอย่างก็จัดการได้เป็นอย่างดีนะคะพอมินมีประกันการเดินทางแล้วมินทำกับชับไว้เป็นรายปีนะคะเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเหล่านี้นะคะเราก็สามารถรีฟันกับประกันการเดินทางของเราได้นะก็ถ้าสมมติภายใน30วันก่อนการเดินทางนะเกิดเหตุการณ์เช่นเราหรือคนในครอบครัวอย่างเงี้ยแบบไปสวรรค์นะคะหรือว่าบาดเจ็บป่วยหนักมากจนหมอลงความเห็นว่าเฮ้ยเดินทางไม่ได้เราก็รีฟันกับประกันการเดินทางได้นะคะ2เกิดเหตุพวกจราจรโดยที่ไม่คาดฝันในประเทศปลายทางที่เราจะไปก็ได้เหมือนกันแต่อันนี้ไม่รวมถึงสงครามระหว่างประเทศหรือสงครามกลางเมืองอันดับ3ก็คือ1อาทิตย์ก่อนการเดินทางบ้านที่เราอยู่เนี่ยเจอกับภัยธรรมชาติเนี่ยก็แคนเซิลได้เหมือนกันแล้วก็สุดท้ายเมื่อเราจะต้องไปขึ้นศาลโดนเรียกไว้เป็นพยานอะไรเงี้ยระหว่างที่เราจะต้องเดินทางอันนี้ก็สามารถรีฟันกับประกันการเดินทางได้ซึ่งอันนี้มันก็จัดการเรียบร้อยแล้วคิดว่าทุกอย่างก็โอเคน้องผู้ช่วยก็เขาโทรคอนเฟิร์มกับทางแอปที่เราจองมาแล้วเป็นโรงแรมแถวสนามบินนี่แหละเป็นเครือในเชนด้วยแต่เราไม่คิดเลยว่าทุกอย่างจะแบบพังมินก็เอาเลขบุ๊กกิ้งทั้งหมดให้เขาดูเขาก็ไม่มีอ่ะเธอคุยกับแอปนั้นซะน้องผู้ช่วยก็บอกว่าเขาติดต่อกับแอปนั้นแล้วแอปนั้นบอกว่าติดต่อกับโรงแรมไม่ได้ตอนนี้แบบจะเที่ยงคืนแล้ว Oh my goodness ตอนนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราโทรไล่ไปที่โรงแรมละกันแล้วเขาก็บอกเต็มเดี๋ยวแต่ห้องสวีทเดี๋ยวแต่ห้องสวีทอยู่ดีก็ไปเซิร์ชเจอโรงแรมหนึ่งแล้วโอเคลองที่สุดท้ายแล้วกันเราโทรไปทางรีเซพชันก็บอกว่าถ้าในแอปยังมีอยู่เธอจองเข้ามาเลยมันได้ไปจองเข้าไปแล้วก็นั่งแท็กซี่มาที่โรงแรมใหม่นะคะพอนั่งแท็กซี่มาที่โรงแรมใหม่เสร็จปุ๊บเพิ่งรู้ตัวว่าโรงแรมอีกที่หนึ่งที่เรามาเขายังไม่ได้เอาพาสปอร์ตคืนเราคือเราเช็คอินไม่ได้ถ้าไม่มีพาสปอร์ตเราก็เลยพยายามโทรหาโรงแรมนั้นโทรอยู่ครึ่งชั่วโมงเขาก็ไม่รับก็เลยบอกว่าโอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียกแท็กซี่เพื่อจะไปเอาที่นั่นเลยตอนนั้นก็วันตี 1ละโรงแรมใหม่ซึ่งก็ค่าที่พักประมาณ10,000 กว่าบาทเขาก็บอกว่าเธออยากได้แท็กซี่เหรอเธอเดินไปที่ถนนใหญ่เลยตอนนั้นก็งงเหมือนกันว่าโรงแรมเขาไม่มีเรียกแท็กซี่ให้เราหรอวะแต่ในความมึนงงตอนนั้นคือทุกอย่างมันแบบมินบอกเลยว่าตอนนั้นมินอารมณ์มินไม่โอเคแล้วอะมันรู้สึกแบบอะไรจะเกิดขึ้นอีกวะโอเคเราก็เดินออกไปตอนตี 1:30ที่ถนนใหญ่เป็นไฮเวย์แล้วก็ยืนแล้วแบบมืดไม่มีคนแล้วก็เริ่มแบบเดี๋ยวมินนี่ไม่ใช่สิ่งที่โอเคเว้ยที่แกจะยืนตรงนี้ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจเดินกลับมาแล้วก็เรียก Uber ค่ะคนขับ Uber เขาก็แบบเป็นยังไงมั่งเขาก็ดูแบบอารมณ์ดีมากเนี่ยแล้วก็แบบ like to tell you the truth like tonight is really fucked up like no one actually helped me and just I was almost like hotelless almost had no place to sleep and everything was so expensive now like all last minute no one's helping คนขับ Uber เลยบอกว่า you know what I will take you back to the hotel everything gonna be fine โดยที่เขาก็ไม่ได้แบบชาร์จเงินเราเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้เลยเราบอกเขาว่าเธอคือคนแรกในหลายชั่วโมงนี้ที่แบบช่วยฉันเลยนะทั้งที่มันเป็นสิ่งเล็กน้อยๆเลยมันตอนนั้นมินแบบน้ำตาไหลเลยอะในเวลาที่ทุกอย่างกำลังบ้าอะไรวันนี้แล้วมีคนหนึ่งยื่นมือมาขอบคุณเขาแบบมากๆเลยมันก็แบบขอบคุณเขาแล้วกลับมาถึงโรงแรมแล้วมินก็เช็คอินแล้วมินก็ถามว่ามินขอเลทเช็คเอาท์ได้ไหมเพราะว่ามินเหนื่อยมากเดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่มก็ได้ราคาเท่าไหร่เนี่ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรถ้าอยู่ได้ถึงบ่าย 2แบบ free of charge มันไม่เป็นไรเราก็โอเคแฮปปี้เดินขึ้นห้องแล้วก็หลับได้นอนไปตอนตี 3เนาะตอนเที่ยงก็มีคนโทรขึ้นมาบอกว่าเธอทำอะไรอยู่ทำไมไม่เช็คเอาท์สักทีคือรีเซพชันบอกว่าอยู่ได้ถึงบ่าย 2ค่ะเขาบอกว่าไม่มีเธอรีบเก็บของแล้วออกมาได้แล้ว
เป็นไรเราจะไปหาของกินจะเยียวยาทุกสิ่งแต่ก่อนจะไปหาของกินมิ้นอยากจะขอบคุณ2คนคือประกันการเดินทางชับขอบคุณมากขอบคุณคนขับ Uber คนนั้นคุณมีซาร์12 ชั่วโมงหลังจะต้องดีขึ้น ไปค่ะเมื่อกี้พอเช็คเอาท์จากโรงแรมออกมาแล้วก็นั่งเล่นอยู่ที่ล็อบบี้นี่คือร้านอารูชมัชกัสรีสอร์ทนะคะเป็นร้านอาหารซีเรียนซึ่งมิ้นเนี่ยไม่เคยกินอาหารซีเรียนมาก่อนไม่เคยรู้จักอาหารเยเมนมาก่อนเลยเราก็Hi do you have any recommendation is there anything like special I have photo if you want to okay see. I would like to have photos yeah คือเปิดดูเมนูแล้วนะจ๊ะ I have like this one kibbeh. I go for keppe keppe and mixed grill then Okay. อันนี้คือ complimentary สลัดนะคะมาแบบนี้เลยแตงกวาคือแตงกวาเลยนะคะอันนี้ก็เป็นผักแกล้มนะแล้วก็ขนมปังอ่ะก็มาเป็นแบบนี้เลยพี่ชายที่นั่งอยู่ข้างๆนะคะเขาบอกว่าเฮ้ยเธอต้องลองชิมซุสนะคะเป็นเครื่องดื่มมินก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะOh It's so bitter Just give a few seconds and you feel some sweetness. Hey It's true Oh my goodness อันนี้เขาเล่าให้ฟังนะคะว่านี่คือซุสนะคะเป็นเฮิร์บนะแล้ววิธีการทำก็คือเอาน้ำมาผ่านสมุนไพรตัวนี้นะคะแล้วเขาก็จะนิยมดื่มกันมากช่วงรอมฎอนนะเพราะว่ามันสดชื่นมากแล้วเขาบอกว่าเขามาที่นี่ก็เพื่อจะมาดื่มซุสเนี่ยบอกว่าซุสที่นี่คืออร่อยมากมินไม่รู้ว่ามินจะยังไงกับผักเหล่านี้นะคะกินอย่างนี้เหรอคะก็ได้นะคะ One question and how do you eat this with like just this As I like. Oh as I like okay okay ไม่มีคำว่าหักมาอย่างนี้เลยเผ็ดมาก بدي واحد بس ما بديش اكثر من هيك ตอนนี้นะคะคุณมาเฮร์ซึ่งนั่งอยู่ตรงข้างๆซึ่งเป็นคนเลบานอนก็ย้ายมาจอยมินอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ First hi for you Hi อันนี้เรียกว่าเคปเปอร์ซึ่งมินก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงเหมือนกันนะโอเคนี่ข้างในเป็นแบบนี้เลยนะคะ This one is kibba. It is a mix of meat from outside with something called burgul and mixed with onion. Use some pine seeds. Later on, they will fry it because this is very nice. Oh this is good แป้งมันจะกรอบๆนะคะดูนะคะไม่เนื้อข้างในอย่างนี้เลยว้าวโอเคนี่นะคะ thank you มีเนื้อแกะเนื้อไก่เนื้อวัวเนื้อไก่นะคะดูนะคะเป็น and this one you eat with This one we'll eat it with a garlic paste. okay Garlic paste with also pickles. Yep. Things. This is very spicy though This is chicken wings and this is fish ball. Wow. Oh, it's not dry at all. It's really good. นุ่มมากเลยทุกคนนี่คือปีกไก่นะคะไหม้นิดหน่อยกินกับกาลิกซอสนะคะยะเขาบอกว่าทุกอย่างที่ทำจากไก่นะคะเราเป็นไก่ก็จะกินกับซอสกระเทียมเนาะ Not the beef. Not the meat. Wow, it's really good. Lebanon and Syria, they are almost the same cuisine. That's why you come here. But Lebanese food is amazing, by the way. So you come here a lot? I don't come here a lot because
I'm staying a little bit in Jabal Ali area, so it's approx 35 kilometers. God, it's far away. Yeah, I just have some work here, so I passed by it. I like this For place. For Sus, yes, Sus is very nice. Let's finish it. You're finished already. Like, yes. I put it in salt on it. Put on what? Salt and pepper. So nice that I have someone teaching me how to eat. This is a nice taste. นี่นะคะไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้เลยค่ะ นี่ดูบิ๊กไม่คุยด้วยแล้วเราจะไปกินกับเราจะไปคุยกับเขาแล้วตอนนี้มานั่งอยู่ในรถของคุณมาเฮเรียบร้อยนะคะ เราจะไปตรง business area กันค่ะ I'm enjoying with Mint. Mint is a very nice YouTuber, and I'm a very nice musician. Now let's dance. 1, 2, 3, 4. เราอยู่ที่ Victor Mondo นะคะที่ Business Area นะคะบอกว่าเราจะมาดูวิวกันนะคือวิวสวยมากๆนะคะมินไม่เคยมาในย่านนี้เลยนะนี่บอกเลยว่า random มาเขาชวนก็มา เป็นคนง่ายๆโอ้สวยมากๆตอนนี้มาถึงสนามบินแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่น่าประหลาดใจมากๆเลยคือเริ่มต้น12ชั่วโมงแรกคือสะเทือนขวัญมากนะมินเจอปัญหาเยอะมากๆเรื่องแบบที่พักเรื่องอะไรเงี้ยคือแทบจะไม่มีที่นอนแล้วอะแต่ว่าสุดท้ายแล้ว12ชั่วโมงที่เหลือก็ดีมากเลยมินบอกกับคุณมาเฮรว่าเฮ้ยเขาคือคนที่แบบflip the coin เลยอะคือทำให้สถานการณ์ทุกอย่างมันกลับตาลปัดจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะแล้วอยู่ดีเขาก็มาคุยกับมิ้นว่าช่วยอธิบายนู่นนี่ให้ฟังอย่างเงี้ยสุดท้ายเขาก็แบบมาเลี้ยงข้าวไปดูวิวน่ารักมากๆเนี่ยคือมิตรภาพที่มีค่ามากเวลาเดินทางและสิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้มินยังเดินทางต่อแล้วก็มันทำให้การเดินทางของเราแบบมีความหมายอะ